เศร้ามีแห่งจักหน่อยก่อนเด้อผู้บ่าวเด้อมาฟังลองฟังล่ำกันสากอนสำหรับมื้อนี้ทีมงานเสียงอีสานขอเสนอนิทานเรื่องผีบังตาเทวดาบังเงาครับพี่น้องเอ๋ยหมอลำเสียงอีสานเปิดตำนานไทยสีวิธีคนสมัยเก่านิทานผีบังตาเทวดาบังเงาเป็นเรื่องราวซับซ้อนเป็นย้อนยุคสมัยเพื่อให้ซุ้มน้องอายเข้าใจง่ายบ่สับสนบอกว่าผีหรือคนสัวที่ต้องมีบางแล้วแต่บุญกำสร้างสาตาแทนแต่งวาสนาคนเฮามันแข่งกันบ่ได้ความจนให้ในห่างอันที่เว้าอยู่นี่เป็นชีวิตนะที่บุญจำชีวิตฉันที่คิดเองดังเพลงเขาห้องมาอยู่กินกับน้องสาวทองคำผู้ลำตาลูกแม่ยาดอกอ้อน้ำมาพ่ออยู่กับดินหมอบุญจัดดันดินต้องจากทินแน่ดินอีสานมาส่งมันเงินทองลองอยู่ทางปาจิมพีมานอนหลบนอนลีเรียนสารบ้านเก่าหนีอดีตน้ำเนาเขาบ่มีสิกอกหมอใจเลยทอบ่ห่วงใครใส่เล่นนี่น้องทิศบุญจันทร์หันมานนฟันเฟืองเมืองปาจีนดินล้นคูฝังอดีตสวยๆเคยต้มตัวเตยอยู่บ้านเป็นคนขันแต่ผ่านมาเดี๋ยวนี้ส่งขยันเปิดร้านค้าขายของปลาอาหารสัตว์จัดว่ามีกำไรระหว่างในตอนนี้มีทรัพย์สินบ่มีหนี้เป็นหอดปูลือสี2 ปีนี้พอได้ขาวที่บุญจันทร์โอ้อาวป่าเมื่อเก่าทิมลูกหน่อยแต่เงินลอยบ่ใส่มือโอ้ยพัดตั้งแต่บุญจันทร์หนีออกจากบ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอนป๋าลูกป๋าเมียพออยู่ทั้งบ้านหนีสินหนีความทุกข์ความอยากมาหาเหตุการณ์เห็นงานอยู่ทั้งเมืองปาจินที่ละพี่น้องมาอยู่นี่ก็หลายฝ่าหลายปีละตัวทรงมีฐานะดีขึ้นแน่ชัดน้อยมีกิจการร้านค้าเป็นของเจ้าของมีนามีตาในสังคมผู้คนนำบริเอิญผู้ข่าว่าเสียบุญจันทร์สันเดมาอยู่นี่ก็มาได้เมียใหม่มีเมียนั่นชื่อว่าทองคำมีเสียวนั่นชื่อว่าบัวผันแล้วก็มีเอ่ยเอ็นพ่อได้บอกพ่อได้ปรึกษากันปัญญาเงาสันตัวพันแต่ว่าเมื่อนี้มันพากันไปทั้งใดเบิดมามีซีซ่อนแต่นอเอ่ยเอ็นจ้าเอาไม่เห็นนี่ยังเอ่ยนอนบ่ท่านได้ตื่นสมองมาหาได้เป็นอย่างนี้แนวสีเบาที่ปรึกษาน้ำเสด็จเลยจะมีสามีตัวอายบ่ตีบ่ว่าเจ้าดอกน้องนางอายยอมทำทุกอย่างบ่ต้องห่วงอายดอกนางย้อนใจห่างมันหักเจ้าละตกยามแลงได้นั่งคิดฮอดเธอทุกเศร้าคำย้อนว่าหักคนงามอายจังใดนั่งเศร้ากันยินเจ้าแม่นบ่บางละแม่น
วงสิบ่ลวงน้ำสินเขาขอลอยหักแบบเบาๆสิบ่คิดแม่นทางน้อง เ
ขอบคุณพี่สาวทั้งสองคนนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆผู้ใจบุญพ่อได้ซื้อก๋วยเตี๋ยว อันซุ่มได้หลายๆกับซุ่มสุดเหลี่ยมๆคุณละ เอาอันนั้นพากันเดินยังอยู่กับว่าเมื่อมีซีซั่นแท้เมื่อบ่เห็นหน้าเห็นหน้าตั้งแต่สาวๆคุณต้องคำเลย อันทองคำค่าแต่แต่งตนแต่งโตอยู่นี่ละอายพอดีว่ามือนี้ก้าว่าสิไปตรวจกิจการร้านค้ากับเอ่ยเอ็นสันนี่เดยวนี่กันเลยรับเลขาคนใหม่มานี่ว่าเสียวมาซอยการซอยงาน เอามาให้พิจารณาเดินทานบ่ พวกเราคอยหัวแต่บันทินเจ้ารับยังมากก่อน เลขา นี่ขา อันขามันมีสำนีที่ก็ว่าเดิม สัมภาษณ์ดูพัน เฮ็ดยังไงว่าบัดนี้เนาะ ชื่อว่าจังไหนล่ะล่ะ เพิ่งน้อยค่ะ ชื่อเพิ่งน้อย โอ้ยอย่ามาเพิ่งน้อยเพราะมันแกงบ่อิ่มเพิ่งทามตั้งดอกใหญ่ เพิ่งน้อย อายุเท่าไหร่ล่ะลูก 30ละค่ะ บาท อายุ30สมองอนุบาล2 รับคนกันคนงานก็บ่ปรึกษาคนเก่าคนแก่ เนี่ย อีหนึ่งหัวมันห่วงอย่างอีหนึ่งหัวมันเลี้ยงเงา น่ะเรามันจังใส่งานเดี๋ยวคนละอยาง เมียนมองกูจะมันเสียเปรียบมันติด ฮะรับเลขาคนใหม่กับใครอยู่ดอก ว่าแต่สิพากันไปตรวจกิจการร้านค้าว่าติ ไปตรวจสาขาสอง สาขาสอง จ้า เอ้าสาขาหนึ่งข่อยได้เอื่อย จริงล่ะ จริง จ้า เว้ยเจ๊งยังไงเลย ว่าเจ๊งจังไหนเปิดร้านขายหัวอาหารหมาให้อีเพิงไปเป่าอันไหนแซ่บมันก็ซิเมา โอ้ก็บอกเป็นตะทุกข์เป็นตะยากเป็นนาเป็นกูบันเทิง รู้สึกไปบอกเรื่องเกี่ยงบนเกี่ยงเลยเฮ้ยนี่เขามีจดหมายมาส่งนี่ไผประสงค์อหย่างบอกสู้ฟังนี่เพื่อนที่เพื่อนนี่มีข่าวอย่างละเฮ้ย จดหมายจากทางใดล่ะอ้ายเปิดอ่านเบิ่งก็น่าหาเทื่อมีโทรศัพท์คันเร่งด่วนน่ะนะ นี่มันจดหมายจากทางบ้านกูไล่มือปูลือสีได้นี่ไหม อ่านเบิ่ง บุญจังบายจดหมายน้อย เป็นห้อยมือจากพ่อปู่โมเอามาส่งให้ก็เลยได้อ่านดูจอหมอบอกให้หูทั้งบ้านกูเอาบุญดวงสวงบูชาคุณขอผู้บูชาทานอยากให้หลานเมื่อบ้านลานไม่สากก่อนตามละมาพักผ่อนออกพรรษาลาพระเจ้าคุณจันเท้าให้เท้าคืน โอ้ยเสียวเอ้ยเฮาที่เรียนภาคคืนคำปูน้ำหา ตัวนี้หน้ามาดนปูวันวนอยู่ทางบ้าน จอหมอเขียนเป็นบันคงมีเรื่องสำคัญ เกิดนั่นดูดอกเสียวบ่ได้หนีไปเที่ยวอย่าห่วงหลังพวงหน้าการขายปล่อยวาง ๆนั่นแหละล่ะอ้ายบุญจันทร์ให้เฮ็ดโตให้ว่างนั่งสิเบิ่งคนงาน การค้าขายงานเมื่อน้องรับทำมาทำใด สบายใจสาอายบ่ต้องคืนหยังหลายฝ่าเมื่อผ่านเป็นการด่วน จอหม้อนี่มีส่วน สมควรไปยองอยู่ยามเดี่ยมปูเฮาได้ท่องคำมาน่ะนะแม่นบ่เอ่ยเอ็น อันแล้วคือแม่นหลวงปูแล้วส่งจดหมายมาเราสิตุ้มลูกตุ้มหลานเราสิปั่นหุ้นตี ปันมูน หุ้นเอามีแต่หลานชายมีแต่บักรอไปเถียงเอาแนวใหญ่ เฮ้ยเป็นความคิดที่ดี แล้วก็เอาไปลงทุนสาขา3 ล้านเฮา ต้องหัวอาหารหมาอีก เฝ้าไปรถไอ้ายบุญจันทร์เดี๋ยวทางนี้ท้องคำสิเบิ่งสิจัดการเองไอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงคันว่าเรื่องปั่นมูนเนี่ยไฟมันคักเดี๋ยวนี้ มาสะอ่อนเนี่ยเจ้าของดิปองปูงามปองเบามวนใส่ไงปั่นหมาเดี๋ยวก็ยังว่าเมีย ว่าซะ เขาอยากไปซื้อกับเจ้าของ ทองคำเอ้ยให้ฝากฟังให้เจ้าเฝ้าอยู่ดูเนี่ยอย่าอ่อนแอเด้อนะประทางไก่อยาใจน้อยย่อมตะเวนลงคอยเฝ้ากันเพื่อนเฝ้าเมียนบอนไปพักผ่อนสนองลาวันหน้าจังว่ากันเนาะทองคำน้อย ไอ้ายบุญจันทร์คันยังอยากแค่น้องสิแลนค่อยประสานเรื่องการงานในวางใจบัดทางไก่อย่าลืมน้อง ไอ้บ่ลืมดอกนะ อย่าสุเลยลืมห้องเตียงท้องกระดองเต้า เร็วมักไอ้สตีนี่ไม่เลยจักดองได้ดองเต้ากูสิไปตักข้าวสารมา โอ้ยคนละแนว
ให้จื้อความน้องเว้าบัดย่ำเจ้าเตาอีสาน คือเอาสุภาพนั่นล่ะ อย่าไปเต้นหนาหาน้องยานหมูนักเลงกวน อันใดมันสมควรให้คิดเอาให้เศร้าดื้อพอใจบ่เมียบอกบ่แม่นว่าเมื่อบ้านไปกินเหล้าเต้นหนาหานบ่มันสิ่งเด้ออย่าว่าหูบ่ทันเด้อ โอ้ยก็ใจแม่นมึงเป็นให้เป็นให้มาอีทองคำว่าติ เป็นให้หยัง ภาษาสมกูสิเมียบ้านเมืองนรสอนที่ผ่านมึงเป็นแม่กูสิไปนอนกินนอนแซวไปหาพ่อนาหารบ่ให้ยานผู้ใดก็ได้ตัวเด้อ อ๋อคือเก่งแต่ซุมือนี่ เจ้ากล้าเถียงข่อยบ่ฮะไอ้บุญจันทร์ข่อยบอกอีหยังเจ้าบ่ฟังได้แม่นบ่ เจ้าก็สิเป็นให้เป็นเงินหมดเป็นบุญเป็นงานเป็นงานเจ้าสิบ่ให้ข่อยเป็นเต้นเป็นฟ้อนน้ำหมูน้ำพวกกัน ก็สั่นข่อยบ่ให้เจ้าไปแล้ว เจ้าสิบ่ให้เป็นเจ้าเป็นกฎหมาย พี่สิเถียงกันหาสแตกหยังเลยดิ กูหลุนรวยตัวก็เบิ่งเมียเฮานี่เป็นหยังหมอ ไม่หยัง มันแม่แต่ลำคาญบ่ได้นี่ตื่นเช้ามามันสั่งเวียกสั่งงานอีหยังจมนั่นจมนี่ห้ามนั่นห้ามนี่มันแม่แต่ลำคาญบ่โตมาเด้อเนาะ เอ้ยมึงจะไปเถียงเมียเชียวเว้ยเมียเขาบอกยอดว่าเขาเป็นห่วงสิเด็ดๆหมอเขาหักกันเขาจังบอกแต่ว่าหาลังทีละย่ำเนี่ยแม่เชียวเจ้าก็จะสะโพกสะเกิดแล้วได้พอจะบอกใครรับลูกกับผัวนั่นน่ะจะไปจำกัดยังเก็บพวกเขาหลายให้เขามีอิสระเนี่ยเออ มันเมียนคนเขาใหญ่ว่า อันนี้ก็เข้าข้างเขาติ เอาทางแล้วเนาะกูกับเป็นป้าแจ้ที่เขาเนาะ จัดการมัน ค เลย นจ้างบ่ล่ำเพลงมาให้มวนให้ยินมึงจะมุกกูเมาให้มุกกูเด้งกูเด้าได้ไหมกินเรามาเมามึงจะมุกกูถุงพลาสติกคล้องหูนั่งหักนี่คือนี่ โอ๊ยข่อยก็เป็นห่วงผัวข่อยเนาะ เจ้าก็เบิ่งแม่ผัวข่อยงัวบัดนี้ผู้ใดสิบอกหวัง เสริมดัง4,000หรือว่าผัวจะของรองเสียสีทำมันสิบ่ได้นอนเฝ้าเป็นตี เฮ้ยเว้าไปอีกล่ะ ใหญ่สิเบิ่งไว้ให้ดอก เบิ่งไว้ให้เด้อข่อยเว้าหยอกซื่อๆดอก อันนี้ก็คือกันฟ้าวไปฟ้าวมาหาข่อยเด้อไอ้บุญจันทร์ โอ้ยไอ้สัญญาไอ้สิฟ้าวโง่มาหาทองคำเลยทองคำ ไปแบบเพราะ พวกเขาแก่งนางฟ้ามือนินหาสิพามวนเจ้าดาและอยู่ทนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกน้อง ๆไปแบบน้ำขาดสารพัดขอเสียงนางฟ้าพยักไว้แล้ว เ
ได้แค่ปันเอาว่านั่นกระทุกบางคนเข้าใจแต่มาทวงเอาไปจอยไว้นั่นคุมมันคุมตะมอนไว้นั่นคุมมันคุมตะมอนสารมามีกุศลมารอจองรอเอาหูมาเงาเหมือนดินผิดบ้างไปสะดุดอยู่บ้านในวันวางอายขอย่อมาให้เขาไปขึ้นมาขอย่อมาให้เขาไปขึ้นมากันไม่สมน้ำตากันไม่สมน้ำตามาสร้างเอวหัวใจซอยบ่ได้จะไปลองกันเขาถือว่าตัวของเขาเป็นตัวสร้างความสาเพื่อการโชคดีส่วนนี้ที่ด้วยพอใจให้น้องกลับฟ้านี่อย่าได้ห่วงใยเลยนะ
มาคอยอยู่เขาไม่หันคุณไปสิคุณบ่หูกันเนี่ยบ่อีแดงบ่นัดไปใส่จังบ่คนงาม เ
ก